สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับสวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกคนนะครับและเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับก็วันนี้เราก็มากาวกันต่อนะครับกาวเหรียญ IOST นะครับเหรียญยายนะครับผมก็เหรียญยายผมจะดูไทม์เฟรมวีคนะครับก็ไทม์เฟรมวีคก็ถ้า BTC ขึ้นนะครับเหรียญยายจากการวิเคราะห์วิเคราะห์ตามอินดิเคเตอร์นะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับเพราะว่าตัวนี้เริ่มจะเป็นสีชมพูแล้วนะครับ MACD แต่มันก็อาจจะลงมาย่อหรือเปล่าแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยฮะดูจากตรงนี้นะครับช่วงเดือนมิถุนายนนะครับมันเริ่มสีชมพูพอมันขึ้นมาสักแท่งหนึ่งแล้วก็มันย่ออีกรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยเด้งนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันก็มันก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับหรือว่าอาจจะขึ้นเลยก็ได้นะครับเพราะตอนนี้ก็เป็นราคาที่ต่ำนะครับถ้า BTC ขึ้นนะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ต่ำนะครับก็ไม่ได้นำให้ซื้อตามนะครับแต่ก็ควรศึกษาอีกทีนะครับเหรียญยายนะครับเหรียญคุณใจแล้วก็สโตนะครับตัดขึ้นนะครับตัดขึ้นเลยนะครับตัดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับสัมผัสอย่างดีนะครับมันก็บางครั้งมันก็อาจจะเป็นสีชมพูเนี่ยแต่บางครั้งมันอาจจะมีลงเนี่ยกำลังนะครับมันสีชมพูสีแดงสีชมพูสีแดงเริ่มแล้วครับโมเมนตัมเริ่มขึ้นนะครับในไทม์เฟรมวีคนะครับก็กาวกันไปครับก็พอมันมาถึงเทรนไลน์เส้นสีดำนะครับปุ๊บก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะมาอย่างที่สีแดงก็ได้นะครับนะฮะทุกอย่างไม่แน่ไม่นอนนะครับอาจจะมาอย่างเส้นสีแดงอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับแต่ก็เป็นการยกนะครับชึกถ้ามันยกขึ้นต่อก็จะยก1ยก2แต่ยกตัวเนี้ยก็ถือว่ายกไม่สูงเท่าไหร่นะครับไม่แน่ใจว่ายกต่อไปเนี่ยมันจะสูงกว่ายกนี้หรือเปล่านะครับมันจะไปขึ้นสูงกว่ายกนี้หรือเปล่านะครับแต่ยกที่2เนี่ยไม่ถึงยกนี้นะความสูงนะครับแต่มันมีการยกขึ้นนะครับในทำเฟรมวีคนะครับเฟรมวีคก็จะเป็นขาขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงราคาที่ดีนะครับกาวกันต่อไปครับสโตก็ตัดเป็นสัญญาณที่ดีนะครับก็ดูตามอินดิเคเตอร์นะครับมาดูทำเฟรมที่1 day แล้วกันนะครับดูแค่2ทำเฟรมพอทำเฟรม day กับทำเฟรมวีคนะครับก็ MACD ก็เป็นสีเขียวมานะครับเริ่มเป็นสีเขียวเริ่มมาแล้วก็สโตก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับสโตเริ่มขึ้นนะครับโอเคเราก็มาลุ้นกันว่านะครับมันต้องผ่านเส้นเทรนไลน์นะครับเส้นกดตัวนี้สีแดงนะครับถ้าผ่านว่ามาถึงเส้นกดปุ๊บก็อาจจะย่อลงมาอีกนะครับแล้วก็ค่อยเด้งนะฮะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบิตคอยด้วยนะครับว่าทุกอย่างคือแม่ทัพเลยบิตคอยเป็นตัวชี้ถ้าบิตคอยลงเหรียญ IOST ก็ลงตามนะครับแต่ว่ามันก็ไม่แน่ก็อาจจะมีการกระตุ้นข่าวนะครับให้ขึ้นมาก็ได้ครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจอนาคตนะครับสำหรับทุกท่านที่จะซื้อหรือจะอะไรก็ควรพิจารณานะครับแต่ตามที่ผมว่าราคาเนี้ยกำลังต่ำอยู่นะครับคือถ้าส่วนตัวผมก็เข้าไปแล้วแต่ก็เข้าไม่คือตังค์ไม่เยอะฮะ ก็ถ้ามันลงมาอีกก็ต้องปล่อยก่อนทุกอย่างไม่แน่ไม่นอนนะครับผมก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับแต่อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่รับชมนะครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับผมก็จะมาอัปเดตแจ้งให้เตือนเผื่อบางคนไม่มีเวลาอย่างเงี้ยฮะพอกดกระดิ่งปุ๊บ YouTube เด้งเนี่ยฮะเราก็เข้ามาดูได้ว่ามันเป็นยังไงนะครับก็กดติดตามไว้นะครับเหรียญที่ชอบถ้าอยากให้ผมรีวิวเหรียญไหนคือแจ้งเตือนเหรียญไหนอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มาช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันดูนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ